ฝนตกหนักนะครับบ้านตุ่งยางต้นไม้ล่มครับเสาไฟฟ้าก็หักขวางถนนรถทุกชนิดบ่สามารถผ่านได้เจ้าหน้าที่เปิ่นก็ได้เร่งแก้ไขค่ะน้องส้มเจ้าช่ฝนตกวงก่อนนี้จะนี่เนาะที่เมืองปาเนี่ยฝนตกหนักมากนะเจ้าอืมก็มีแต่ว่าเขารายงานในเรื่องของสถานการณ์น้แม่นำแล้วก็มีที่วังเหนือก็มีหลายจุดทั้งฝั่งเมืองโซนปาเหนือวังเหนือฝั่งปุ่นน่ะฝนตกหนักเจ้ายังช่วงอืมบ่ายของวันที่10สิงหาคมครับ2569ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่บ้านทุ่งยางหครับมู่ที่6ตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางส่งผลให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ล่มลงแล้วก็กีดขวางถนนทางเข้าบ้านแม่หมีเจ้าไอ้ดิวกันไปก่อนบ้านแม่หมีเคยไปแต่บ้านหัวเมืองเป็นอย่างรู้สึกว่าเป็นหมู่บ้านกระเรียงตัวหนาปากกยอนะเจ้าน้องส้มก็ยังบ่มีโอกาสได้เข้าไปเหมือนกันสวยอะทุ่งนาตรเนาะงเนี้บยสวยาก รรยามากศดีมากนะเจ้าที่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเนี่ยครับ ประกอบกับมีเสาไฟฟ้าหักล่มขวางเส้นทางทำให้รถเนี่ยบ่สามารถสัญจรผ่านบริเวณดังกล่าวได้นะเจ้าแต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุก็มีทีมงานฝ่ายปกครองท้องที่ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่พร้อมกับเร่งดำเนินการแก้ไขสิ่งกีดขวางและก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรรวมทั้งครับดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่ใจเส้นทางดังกล่าวเพื่อป้องกันอันตรายจากต้นไม้และสายไฟฟ้าที่อาจจะยังมีกระแสไฟในช่วงนั้นนะเจ้าในขณะเดียวกันครับก็ได้ประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอำเภอเมืองปานครับเข้าตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขระบบไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหายนะครับเพื่อเร่งคืนสภาพต่างให้สามารถกลับมาใช้สัญจรได้ตามปกติโดยเร็วนะครับทั้งนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่จำเป็นเดินทางผ่านเส้นทางบ้านเข้าบ้านแม่หมีเนี่ยก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับจนกว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จก็คงจะมีคนในพื้นที่น่าจะหู้นะครับว่าเส้นทางอื่นๆเนี่ยสามารถใจได้แต่ หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ก่อน เจ้า นะครับโอ้แต่ธรรมชาตินี่สวยมากนะฮะแต่ว่าในระหว่างที่เดินทางเนี่ยจะได้ก็ต้องพอกันตัวเนาะใช่โดยเฉพาะในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังน้องส้มกรณีนี่นะครับเปิ่นบอกว่าถ้าเฮาเจอเหตุการณ์นะครับยังสายไฟถ้ารถเฮาอยู่ในห่อมไฟอะน้องส้มสายไฟมันพาดเฮาอยู่นะครับหรือว่าเฮาอยู่ในระหว่างหันเปิ้นบอกว่าบ่ดีลงจากรถอยู่ในรถเลยปลอดภัยที่สุดอยู่ในรถท่านก่อนนะครับเพราะว่ารถเฮามันมียางเป็นฉนวนไฟฟ้าถ้าเกิดว่าสายไฟมันหัวแล้วมันไหลมาตามพื้นนี่นะเฮาบ่ดีลงรถเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้อยู่ในรถท่านก่อนอยู่ในรถท่านก่อนนะครับ